เล่าง่ายๆอย่างนี้เราชอบดูโป๊กเกอร์ใช่ไหมเราดูคลิปพวกเขาก่อนนอนทุกคืนคุณส่งผมนอนอะทุกคืนอะเพราะฉะนั้นผมฟินมากเวลาได้มาเจอพี่ๆแต่ละคนอะไรเงี้ยครับส่วนตัวของเราเนี่ยโป๊กเกอร์เป็นกีฬาเป็นเกมที่เราได้เป็นตัวเองมากสุดเราเป็นเจ้านายด้วยนะก็ต้องแบบน่ารักกับลูกน้องต้องแบบว่าเจ้าเล่ห์กับบางคนคือเจ้าเล่ห์กับคนก็ไม่ดีอีกแต่โป๊กเกอร์เป็นแบบจังหวะที่เราสามารถนั่งเล่นและเราสามารถคิดวิธีการดักหลอกล่อได้ฝึกทักษะคำนวณโป๊กเกอร์เนี่ยเป็นที่เดียวที่เอ็มสามารถแบบหลอกคนแบบโกหกเขาอะแบบว่าทำเป็นเหมือนว่าไม่มีแต่มีแต่เป็นที่เดียวที่พอหลอกคนปุ๊บแล้วคนที่โดนหลอกอะยังชมเราด้วยเราเลยชอบมากชอบบรรยากาศโป๊กเกอร์มากส่วนทัวร์นาเมนต์แบบนี้ก็อย่างที่บอกแบบเนี่ยแบ็กดรอปข้างหลังนะเรียงไปก็คือท็อป 10 ท็อป 20 ของโลกอะไรเงี้ยครับพอมาถึงปุ๊บก็เห็นบรรยากาศเขาแฮงเอาท์กันเขาแบบชิลคุยกันแล้วนักกีฬาโป๊กเกอร์เนี่ยส่วนมากนิสัยน่ารักความจริงบอกว่ามันเป็นโป๊กเกอร์แบบพรีเมียมอ่ะแล้วก็ทัวริซึมพรีเมียมเหมือนกันทุกอย่างมันลักชัวรี่มากข้างหลังเนี้ยเป็นแบบบรรยากาศการแข่งขันใช่ไหมเดินข้ามมาปุ๊บมีแบบ glass house นั่งกินข้าวกันเราเจอผู้เล่นระดับโลกคนพวกนี้ก็คือถ้าเทียบก็คือเมสซี่แห่งวงการโป๊กเกอร์โรนัลโดแห่งวงการโป๊กเกอร์นะเก่งๆทั้งนั้นแล้วเขามาที่นี่แค่การได้บอกว่าอันนี้มันเป็นทัวร์นาเมนต์อะไรแข่งที่ไหนเนี่ยมันก็โฆษณาประเทศได้แล้วอย่างอันเนี้ยตอนนี้ที่เขาแข่งกันอยู่นะแอบดูตัวเลขก็คือมีคนแข่ง90คนค่าตั๋วใบหนึ่งก็คือ1,000,000 บาทอันเนี้ยก็90 ล้านบาทแล้วมันมีทัวร์นาเมนต์แบบนี้ตลอด2สัปดาห์เนี่ยก็คือเป็น 10-20 ทัวร์นาเมนต์น่ะเพราะฉะนั้นเงินรางวัลตรงนี้มันมหาศาลมันก็หักไปเป็นภาษีได้เลยซึ่งอันนี้คือส่วนของเพลเยอร์คือส่วนของแบบคนที่เขาแข่งหลายคนจะบอกเฮ้ยฉันไม่ใช่เพลเยอร์ใช่ไหมฉันเล่นโป๊กเกอร์ไม่เป็นแต่ว่ามันก็จะมีคนรอบๆคนทำการท่องเที่ยวได้ประโยชน์แบบโรงแรมก็ได้ประโยชน์มีหมอนวดอยู่ข้างในมีดีลเลอร์อย่างที่เวียดนามเนี่ยคนเป็นดีลเลอร์เนี่ยเงินเดือนดีกว่าพนักงานบัญชีขั้นต่ำอะไรเงี้ยมีร้านอาหารที่แบบพอคนมาปุ๊บเขาก็จะจับจ่ายใช้สอยเพราะฉะนั้นทุกฝ่ายวินกันหมดรัฐบาลไม่เสียอะไรเลยมีคนมาท่องเที่ยวหักภาษีได้ด้วยซึ่งตรงเนี้ยไม่นับว่าเพลเยอร์จะได้หรือเสียยังไงก็ตามแต่ว่าคนรอบข้างเนี่ยได้ประโยชน์แน่นอนโต๊ะ 2คราวนี้ก็สมัครครั้งเดียวพอดีไม่ได้รีบายสมัครสายนิดนึงมี 1.2 ล้าน Average 900,000 Happy ครับหวังว่าได้ In the Money อีกรอบอีกแล้วที่ 18 23 In the Money แค่1เพย์จัมป์ครับได้2เท่ากว่าของบาอินเดี๋ยวไปกินข้าวแล้วเดี๋ยวไปสมัครอีกรายการนึงไม่รู้ว่าหลายอย่างที่จะเกิดขึ้นในชีวิตผมหรือเปล่าทำให้มันอย่างนี้แต่ว่าอาจจะเพราะว่าผมเพิ่งนั่งสมาธิแค่แบบหา clarity กับสมองแบบให้จิตแบบโล่งๆก่อนมาถึงแล้วรู้สึกว่าเล่นดีก็แบบเข้ารอบหมดเลยลุ้นกับอินเตอร์มันนี่หมดเลยรายการที่3นี่ก็เกือบอินเตอร์มันนี่ตกเป็นบับเบิ้ลก็โอเคก็แบบรู้สึกว่าลุ้นทุกรายการเลยแล้วก็รู้สึกเล่นดีมาไม่ว่าเล่น perfect แต่รู้สึกว่าเล่นดีตามความสามารถมาเยอะเลยเอาจริงเรื่องนั่งสมาธินี่เป็นเรื่องใหม่ในชีวิตผมนะครับเพิ่งสนใจมาจริงจังไม่กี่เดือนนี่เองครับไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่าแต่รู้สึกว่าคิดว่าแบบทำให้สมาธิดีขึ้นเวลานั่งเล่นแบบรู้ตัวก่อนจะท
ว่าเรากำลังจะประมาทจะรู้ตัวดีขึ้น ไม่หมายความว่าเล่นถูกนะแต่ว่าตามความรู้ของเราถ้าเราคิดอย่างเงี้ยอันนี้คือประมาทถ้าเราคิดอย่างเงี้ยอันนี้คือถูกแล้วก็เราก็ทำตามที่เราวิเคราะห์ได้ All in call, table 7. Come on. Cannot be two jacks. Cannot be two jacks. Oh my god. Yeah. GG man. GG หมดเลย This is the 250k guys. You could have 100. You could have 100. There is no chance. I am very sorry to tell you. จับ bounty mystery bounty ครับ Oh, that's white. And picking up 20,000. 20,000 เหรียญนะครับ ประมาณเกือบ 700,000 บาท เป็นรางวัลน้อยสุด ที่ 1 ประมาณ 8 ล้านกว่าบาท ผมประทับใจฟีโดโฮที่ได้ร่วมตัวเขาฟีโดโฮแล้วก็มีแซมกราฟตันมี 2 คนครับฟีโดโฮนะครับเขาเข้าใจเกมและเขาเล่นในเกมสีมาก ผมนั่งโต๊ะเดียวกับเขาอ่ะเขาจะคอในตำแหน่งที่ดีกว่า แล้วคอยเพชเชอร์กดดันเสมอแล้วเขาจะคอยทรีเวทเขาจะคอยแบบหาจังหวะเล่นให้แบบคู่ต่อสู้ได้กดดันแต่เราเล่นกับบางคนจะแพสซีฟก็แบบเช็คบ้างใช่ไหมครับฟีโดโฮนี่เขาใช้เวลาจะเห็นว่าสังเกตมันจะมีไทม์แบงค์30 วิให้ถูกไหมครับเขาใช้ตั้งแต่30อ่ะถึง0อ่ะแล้วก็พูดแอคชั่นออกไปหมายความว่าอะไร คือแค่ไทม์เทลเขาอะก็เป๊ะมากแล้วอะคือมันทำให้หลายๆอย่างโมเมนต์หรือว่าแบบสีหน้าท่าทาง ถ้าสมมุติจะเห็นสีหน้าเขาว่าเขาเอาจริงเอาจังแบบจ้องตาหรืออะไรเงี้ย ทุกอย่างมันทำให้เรากดดันนะครับ แต่ว่าพอเริ่มลงคอร์สเขาแล้วมาเจอเขาจริงๆอะทำให้รู้สึกว่าเขาเข้าใจเกมจริงๆ เพราะว่าเราเข้าใจเกมมากขึ้นในที่เขาอธิบายแล้วมันก็เป็นเรื่องจริง กับแซมผมเคยเจอแซมในหลายๆครั้งแต่พอมาเห็นโชว์ดาวในสตรีมอะครับที่ถ่ายทอดแซมเล่นดุมาก aggressive มากๆเอาคู่ A หมอบอะแซมมาคู่ A หมอบแล้วก็จริงๆมีอีกหลายแฮนด์นะครับผมจะเล่าให้ฟังว่ายิมผมเป็นคู่7เล่นกัน40 BB เล่นยากมากอะแซมเลสพีฟอบใหญ่เวลาเจอกับผมเข้าฟอบไปพอตเทิร์นพอตอีกทีนึงคือเขาเข้าใจเกมเข้าใจความกลัวของคนเขาอาจจะเห็นว่าจริงผมเข้ามาลึกในเมนอีเวนต์แล้วผมไม่ได้เข้าบ่อยอะไรเงี้ยเขาอาจจะเพรสเชอร์ผมด้วยมูลค่าของชิปหรือเขาอาจจะมีไพ่ดีคือผมก็ไม่รู้นะแต่เขาทำได้จริงเขาเพรสเชอร์ได้จริงๆคือผมเห็นด้วยว่าช่องผมอะไม่ได้ทำนานแล้วก็เห็นหลายๆช่องที่ทำออกมาครับไม่ค่อยมีใครวิเคราะห์แบบถึงพริกถึงขิงอะเรียกว่าวิเคราะห์แบบดิฟๆอะผมเองก็คิดว่าเฮ้ยถ้าสมมติเราได้รีวิวแฮนด์ตัวเองที่เล่นแบบมีเพิ่มรายละเอียดเข้าไปแบบนิดนึงให้หลายๆคนนะครับที่อยากจะศึกษาโป๊กเกอร์เข้าใจวิธีคิดว่าตอนนี้มันน่าจะคิดแบบไหนถึงจะ improve ตัวเองได้ก็น่าจะดีก็เลยอยากจะทำตรงนี้ถ่ายทอดออกมาครับผมอยากทำให้มันเวิลด์ไวด์เลยนะเพื่อให้เราแบบ global มากยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยครับอยากจะถ่ายทอดตัวเองให้ออกไปในสู่โลกภายนอกมากยิ่งขึ้นอย่าลืมนะครับผมฝากช่องด้วยนอกจากเทนนัสตักแล้วนะครับยังมีช่องเต็นท์กันตะพงให้ติดตามนะครับสำหรับคนที่มีไฟที่อยากจะมาเล่นรายการแบบ Triton นะครับตอนนี้เราเห็นแล้วว่ามันใกล้ตัวคือ 1 มันอยู่ใกล้เอเชียแล้ว 2 เขาปรับราคา buy in ลงมาเยอะเลยแล้วตอนนี้ฝีมือเราก็ไม่ต้องเก่งขนาดนั้นเพราะว่าคนอื่นที่เข้ามาเล่นแบบคนเอเชียอื่นหรือว่าไม่ใช่นักอาชีพแบบคนเล่นสนุกจากอเมริกาเข้ามากันเยอะผมรู้สึกว่าจาก2ทริปแรกของ Triton อาจจะประมาณ 90% เป็นโปรตอนนี้อาจจะประมาณ 60-70% เป็นโปรและที่เหลือเป็นคนเล่นสนุกคุณอยากจะมาเล่นก็ศึกษากับพวกเราได้มาปรึกษากับเราได้ว่าต้องเตรียมอะไรต้องติดต่อกับใครแต่ที่สำคัญแล้วฝึกนิดหน่อยฝึกใน N8 ฝึกอะไรอย่างเงี้ยฝึกออนไลน์หน่อยแล้วก็ศึกษานิดนึงภายในไม่กี่เดือนคุณก็เล่นได้และนั่นก็คือบรรยากาศการแข่งขัน Triton Super High Roller Series นะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นโป๊กเกอร์ทัวร์นาเมนต์ที่หรูหราแล้วก็เป็นความใฝ่ฝันของนักโป๊กเกอร์ทุกคนที่ครั้งหนึ่งอยากมามีส่วนร่วมอยากจะมาแข่งขันนะฮะแต่ว่าก็ต้องมือถึงจริงๆนะเนื่องจากว่าค่าสมัครค่อนข้างแพงนะฮะต่ำๆก็ 500,000 กว่าบาทแม้แต่ผมเองผมก็ยังไม่กล้านะครับคงต้องสะสมประสบการณ์กันต่อไปหลังจากที่ผมได้มาสังเกตการณ์แล้วก็ต้องยอมรับว่านี่เป็นโป๊กเกอร์ทัวร์นาเมนต์ที่หรูหราจริงๆการใช้ชีวิตในโป๊กเกอร์ทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยมันไม่ใช่อยู่กันเฉพาะในห้องโป๊กเกอร์เท่านั้นนะฮะอย่างที่ผมเดินอยู่นี่ก็ถือได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของไลฟ์สไตล์ของนักโป๊กเกอร์ที่นี่
แข่งขันเสร็จบางทีเขาก็ออกมาเล่นกีฬาการมาแฮงเอาท์กันในบรรยากาศที่เป็นรีสอร์ทที่หรูหราดูแลบรรดานักโป๊กเกอร์ที่เข้าแข่งขันกันแบบซูเปอร์ VIP จริงๆนะฮะก็ไม่แปลกใจที่ทำไมใครๆก็อยากจะมาแข่งที่นี่นะครับหลังจากที่ได้สังเกตการดูสิ่งหนึ่งที่เราพบเห็นชัดเจนมากเกี่ยวกับไททันก็คือด้วยความที่เป็นโป๊กเกอร์ทัวร์นาเมนต์ที่หรูหราแบบนี้เนี่ยสิ่งแรกที่เกิดขึ้นก็คือมันเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวนักโป๊กเกอร์ที่อยากจะมาร่วมแข่งขันและแน่นอนนักโป๊กเกอร์นักท่องเที่ยวเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่นักโป๊กเกอร์หรือนักท่องเที่ยวธรรมดาเขาเป็นไฮโรลเลอร์ด้วยเป็นคนที่มีกำลังซื้อสูงมิฉะนั้นแล้วก็คงมาบายอินกันทีละ 500,000 กว่าบาทเป็นอย่างต่ำอย่างเงี้ยไม่ได้นะฮะดังนั้นมันก็ย่อมจะทำให้ธุรกิจท่องเที่ยวในเมืองเจ้าภาพเนี่ยอย่างกรณีนี้ก็คือฮอยอันหรือดานังเนี่ยก็เติบโตบูมไปด้วยนะฮะนักท่องเที่ยวแต่ละคนก็จับจ่ายใช้สอยกันอย่างสนุกสนานเนี่ยขนาดผมเองนี่ก็ขนาดไม่ได้ลงแข่งนะฮะก็อุตส่าห์ซื้อเสื้อตัวนี้ติดไม้ติดมือกลับไปด้วยนะครับซึ่งเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผมเห็นได้ชัดว่าถ้าเราจัดแข่งขันในเมืองไทยเนี่ยแน่นอนฮะธุรกิจท่องเที่ยวในเมืองไทยก็คงจะบูมไปด้วยเช่นเดียวกันเป็นที่น่าสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือบรรดานักโป๊กเกอร์ที่มาแข่งขันที่นี่เนี่ยหลายคนเลยนะครับหลังจากแข่งขันที่นี่เสร็จแล้วเนี่ยเขาไม่ได้กลับบ้านทันทีฮะทั้งที่แต่ละคนก็มากันจากทั่วโลกเลยนะครับแต่จุดหมายต่อไปของเขาคือประเทศไทยฮะคือเขาไปเที่ยวประเทศไทยต่อแล้วเท่าที่สอบถามดูบางคนเนี่ยตั้งใจจะไปใช้เวลาอยู่ในประเทศไทยเพื่อการพักผ่อนหย่อนใจเนี่ยนานกว่าการมาใช้เวลาแข่งขันที่นี่อีกซึ่งนั่นแปลว่าเขาอยากไปประเทศไทยอยู่แล้วครับถ้าสมมุติว่ามันเกิดการแข่งขันโป๊กเกอร์ทัวร์นาเมนต์ในประเทศไทยขึ้นได้จริงๆผมจึงมั่นใจว่าบรรดานักโป๊กเกอร์จากทั่วโลกจะต้องมากันมากมายแน่นอนเพราะว่าโอ้โหเท่ากับว่าได้มาแข่งด้วยแล้วก็ได้มาท่องเที่ยวด้วยซึ่งแน่นอนผลประโยชน์ก็เกิดขึ้นกับบ้านเราในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแน่นอนผลประโยชน์อีกอย่างนึงที่สังเกตเห็นได้ชัดก็คือมันคือการสร้างงานนะครับต่อให้คุณไม่ได้อยู่ในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวคือถ้าคุณทำงานในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวโอ้โหนี่สร้างงานมากมายนะครับทั้งโรงแรมที่พักบรรดาผู้ให้บริการทั้งหลายก็ธุรกิจก็จะเฟื่องฟูนะฮะแต่ในเดียวกันเนี่ยด้วยความที่เป็นทัวร์นาเมนต์ที่ผู้คนให้การสนใจทั่วโลกเนี่ยธุรกิจอื่นที่อาจจะไม่ใช่ธุรกิจท่องเที่ยวโดยตรงนะฮะเช่นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสื่อสารมวลชนการมาถ่ายทำการทำข่าวการติดตามไลฟ์สไตล์ของบรรดานักโป๊กเกอร์ระดับซูเปอร์สตาร์จากทั่วโลกเนี่ยก็จะเฟื่องฟูไปด้วยเช่นเดียวกันนะฮะทั้งหมดนี้จึงเป็นเรื่องที่เราคงต้องติดตามกันต่อไปว่าในที่สุดแล้วบ้านเราจะสามารถจัดการแข่งขันโป๊กเกอร์ทัวร์นาเมนต์แบบเป็นทางการอย่างถูกกฎหมายได้เมื่อไหร่หรือไม่นะครับอย่างไรก็ตาม TNT Around the World ก็จะพาคุณผู้ชมไปติดตามชมการแข่งขันที่น่าสนใจอีเวนท์ที่เกี่ยวข้องกับโป๊กเกอร์ที่น่าสนใจทั่วโลกในครั้งต่อๆไปเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วเจอกันในครั้งต่อไปฮะเดี๋ยวผมไปเล่นเซิร์ฟก่อนนะฮะแต่เล่นยังไงอะเซิร์ฟเนี่ยใครเล่นเป็นบ้างอะ